สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกบ้านสวนเราฝันมาแอบดูป้าส้มพาน้องใหม่ทำงานนะครับลูกสาวหล่าของป้าส้มวันนี้พามาทำงานด้วยป้าส้มใช้แรงงานเหนื่อยจนอะไรนะเหนื่อยจนอะไรแทบขาดนะสายตัวแทบขาดขาดหรือยังน้องใหม่ยังอยู่ยังอยู่ตอนนี้ป้าส้มกำลังเคลียร์พื้นที่ให้หรือต่อตะไคร้อะครับแล้วป้าส้มก็เคลียร์ต้นอายุ3ปีค่ะลุงขวัญนะป้าส้มเคลียร์ต้นอินทผลัมด้วยตอนนี้โตแล้ว2ปีสองปีได้แล้วมั้งคือว่าเราโยนเม็ดมันทิ้งไว้ตั้งแต่เรามาใหม่ๆอ่ะจากที่คิดว่าเขาอาจจะรอดบ้างไม่รอดบ้างช่วงโควิดที่ไม่ได้มารดน้ำไม่อะไรบัดนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาอยู่รอดได้สองต้นด้วยตายคิดว่าทิ้งจะหลายต้นแล้วค่ะนะครับวันนี้มาตะบองเพชรก็แหว่งนี่น่ะน้องใหม่อีกต้นหนึ่งอ่ะที่ขุดทิ้งมันเยอะไปเดี๋ยวพี่ใส่กระถางไว้ให้น้าเอ๋เผื่อน้าเอ๋เอาตอนนี้ป้าส้มกำลังเคลียร์อินทผลัมที่ขึ้นมีหลายต้นครับก็เคลียร์ต้นย่อยๆออกไม่ใช่วันนี้เข้าพรรษาค่ะลุงควานครับน้องใหม่รู้จักเข้าพรรษาไหมเนี่ยโอ้ยนึกว่าเทศกาลท่านดอกในช่วงตรงนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับอินทผลัมอยู่ใต้ต้นแปลงล้างขวดไม่รู้จะสูงได้ไหมเพราะว่าแปลงล้างขวดก็จะบังต้องปล่อยไว้ทั้งคู่เอาต้นใดต้นหนึ่งหอมไม่ได้เสียดายนะครับว่าไงหลังฮะมาดิ๊กอย่าเข้ากล้องละสิพามาดูต้นเฟิร์สเลิฟนะครับเลนนิ่งลิลลี่นะครับหรือบัวดินกำลังสวยเลยออกเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ได้ฝนไปขึ้นกันใหญ่เลยสวยงามมากว่าไงเซเว่นมากันใหญ่ไม่ต้องแย่งการไม่ต้องแย่งการโอ้ยคิดถึงคิดถึงนะครับหลังจากได้ฝนไปนะครับก็ชุ่มฉ่ำกันเต็มไปหมดเลยนี่แต่สวยๆนี่ต้นทานตะวันเม็กซิโกนะครับก็ขึ้นกระจายกระจายเลยตอนนี้หลังจากเมล็ดข้าวลมพัดปิวกระจายอันนี้ก็ขึ้นอีกนะครับนี่ครับทานตะวันเม็กซิโกสวยเลยต้องรอตอนเช้าๆจะมีออกมาอีกยามเย็นนะครับพามาชมบรรยากาศยามเย็นฝนก็น่าจะตกพรุ่งนี้วันนี้ครึ้มๆคงยังไม่ตกหรือไม่ก็คืนนี้อาจจะตกเพราะดูจากบรรยากาศแล้วไม่น่ารอดเพราะพายุกำลังเข้ามานะครับพายุเข้ามาผ่านทางฟิลิปปินส์เดี๋ยวจะเข้ามาทางไหหลำ
วันที่18-19นี้ก็มาถึงทางตอนเหนือของลาวแล้วก็ทางตอนใต้ของจีนส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับฝนจะตกทั่วทุกภูมิภาคเตรียมรับฝนกันได้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูป้าส้มกับลูกสาวล่ะทำนั่นทำงานกันก่อนนะครับโอ้สนุกใหญ่โอเคนะครับด้านป่าก็ยังคงชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื้นกันเป็นแถวทั้งชื้นทั้งชื่นเลยเริ่มเป็นป่าใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับรอต้นไม้ใหญ่อื่นๆโตเท่านั้นเองขอลาไปกับต้นหูกระจงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายหูกระจงใหญ่แล้ว